สวัสดีครับครับผมวันนี้ก็พามาชมบรรยากาศของคอกชะโดอีกนะอันนี้มองไกลๆยังไม่เห็นนะเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูใกล้ๆเนี่ยนะครับอยู่ฝั่งของฝั่งนู้นเห็นไหมกำลังลุยกันอยู่ฝั่งนู้นนะตัวค่อนข้างใหญ่แล้วตอนนี้ชะโดเนี่ยหาตัวเล็กลำบากแล้วตอนนี้เริ่มจะเป็นคอกใหญ่นะตัวอาจจะมีไซส์ตั้งแต่5 เซน10 เซนอะไรประมาณนั้นนะดูฮะเลาะริมคลองฝั่งโน้นเดี๋ยวผมจะข้ามพาไปดูนะอันนี้ก็ข้ามมาแล้วนะก็มาลองดูดำมืดๆนะเยอะครับเยอะแม่เขาก็ว่าอยู่ข้างล่างมืดๆอยู่ข้างล่างนี่เห็นแม่ตัวลายๆมันมีคลื่นของน้ำมันก็เลยดูลำบากมันสะท้อนแสงด้วยเดี๋ยวผมจะไปดักฟังไปกันแล้วครับเข้าสู่กลางคลองแล้วคือบางทีเขาเห็นเราแล้วเขาก็ต้องพาลูกหลบภัยฮะโอ้โหเห็นไหมเยอะจริงๆฝั่งคลองฝั่งนู้นก็มีฮะนะฝั่งตรงทางขึ้นลงตักน้ำแล้วก็เยอะเหมือนกันได้ยินเสียงจุบจับจุบจับอยู่เดี๋ยวดูคอกนี้กันไปก่อนเพื่อเราจะได้เห็นแม่เขาขึ้นมาดูว่าตัวใหญ่ขนาดไหนนั่นโอ้โหเห็นไหมมีแม่มาให้ชมแล้วโอ้โหดูน้ำกระเพื่อมคือการดูพวกนี้บางทีมันก็ต้องใช้เวลาแบบดูแบบรวดเร็วนั้นภาพที่เห็นอาจจะไม่ชัดกันเป็นไงฮะโอ้โหนะตามดูกันเรื่อยๆดูว่าเขาจะไปกันยังไงไปมืดใต้น้ำเลยคือพวกนี้บางทีมันก็ตัวโตแล้วเริ่มจะลงหากินน้ำลึกแล้วสามารถดำน้ำได้นานคลิปนี้อาจจะดูภาพไม่ชัดเท่าไหร่นะเพราะว่ามันมีคลื่นลมด้วยนะเดี๋ยวผมจะรออยู่ในร่มเนี่ยรอให้เขามาเผื่อว่าเราจะมองเห็นได้ชัดเจนบ้างส่วนนี้แหละมีน้ำใสๆบ้างอาจจะได้ดูออกไปตรงนู้นอีกแล้ว
ดูเงียบๆสักพักเดี๋ยวมันจะมีแม่โผล่มาให้ดูก็เริ่มออกไปไกลเรื่อยๆแล้วอาจจะมีชัดสักหน่อยเพราะว่ามันมีคลื่นลมนะทำให้น้ำมีคลื่นและดูยากสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกันไว้เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องกิตนัยสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะครับผมชอบธรรมชาติก็ช่องกิตนัยชอบสมุนไพรก็โจฮนะสารคามครับผมสวัสดีครับ